โทษตัวเองบ้างบางอย่างเราอาจจะมองคนอื่นว่าคนอื่นอาจจะคิดในมุมนี้ของเราแต่เราไม่ได้มองว่าเขาคิดยังไงกับเราบางอย่างเราเอาดีเข้าตัวเองหมดมันก็ไม่ได้ใช่เราก็ต้องมองในมุมเขาด้วยว่าเป็นยังไงคือบางอย่างผมก็รู้สึกว่าหลังๆผมทำงานผมเริ่มรู้สึกว่าผมเหลิงอะแต่ว่าบางทีก็อยากจะดึงตัวเองกลับมาว่าบางอย่างมึงโทษตัวเองบ้างไม่ใช่เขาอย่างเดียวถ้าเป็นของผมบอกว่าโทษคนอื่นบ้างนี่ผิดไหมครับ จะบอกว่าการโทษตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่องดี ไม่ใช่เรื่องที่ดีใช่แต่การโทษคนอื่นตลอดก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเหมือนกัน ใช่มันก็จะต้องแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนครับใช่แต่สำหรับผมรู้สึกว่าตัวผมอะมันไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเองเยอะอะบางทีเราไม่ได้คุยกับตัวเองเราไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงคนอื่นมองเรายังไงเราเอาดีเข้าตัวมากแค่ไหนมันไม่ถูกอะผมว่ารู้สึกว่าบางอย่างก็โทษตัวเองบ้างต้องโทษตัวเองเยอะๆเลยผมอะ ใช่สวัสดีครับพวกเรามาจากซีรีส์เรื่องต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยผมแอลมอนครับผมโปรเกรสครับผมชีวิตช่วงนี้สนุกครับแล้วก็จอยๆกับชีวิตตลอดนะพี่หนุ่มก็รู้สึกว่าเรายังสนุกกับชีวิตในวัยเรียนเพราะผมยังเรียนไม่จบครับใช่ยังอยู่ม.6 อยู่แล้วก็ยังสนุกกับชีวิตในวัยเรียนสนุกกับการทำงานด้วยใช่ก็ต้อง manage เวลาดีๆของผมก็ตอนนี้ก็กำลังจะเข้ามหาลัยครับแล้วก็ต้องดูมหาลัยไว้แล้วก็ต้องโฟกัสเรื่องงานไปด้วยครับจริงๆมันก็ยากนะครับเมื่อแบบเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นแต่ก็สนุกดีครับมันก็ท้าทายดีครับเยอะครับมันเหมือนเราได้ลงมือทำงานจริงๆนะครับแน่นอนว่าเราได้เห็นภาพของการทำงานมากกว่าเด็กในวัยเดียวกันอยู่แล้วความรับผิดชอบมันก็เยอะขึ้นสิ่งที่เราต้องแบกรับไว้หน้าที่เราภาระเรามันก็มากขึ้นมากกว่าเด็กในวัยเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วอะครับพอไปอยู่กับเพื่อนๆมันก็จะให้อีกโมเมนต์นึงที่เรารู้สึกว่าพออยู่กับเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นโมเมนต์ที่ก็เด็กอะครับเราไม่ต้องคิดอะไรมันคือสนุกไปตามวัยจริงๆครับจริงๆส่วนใหญ่ตอนนี้มีแต่แค่การทำงานกับการใช้ชีวิตด้วยตัวผมเองเนี่ยแหละฮะแบบว่าก็กลับบ้านไปมันคือการพักผ่อนแล้วเราก็ทำงานมากกว่าผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันยังมีคนอีกเยอะมากที่อยากจะทำเราได้รับโอกาสมาขนาดนี้แล้วเราจะทำมันให้เต็มที่ครับสำหรับผมว่ามันมีเปลี่ยนครับเพราะว่าตอนนั้นที่เราเจอรายการฟีดครั้งที่แล้วมันก็เป็นอีกเวนึงแต่พอเราได้มาเข้าค่ายที่ใหญ่ขึ้นอยู่ GMTV เป็นค่ายที่ใหญ่ขึ้นมีการแข่งขันที่สูงขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็โตขึ้นนิดนึงยังมีความอยากเป็นตัวเองอยากใช้ชีวิตกับเพื่อนอยู่ไหมถ้าถามอย่างนั้นผมรู้สึกว่าก็ยังอยากอยู่ผมก็ได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนเต็มที่เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยปีนี้ผมม.6 มันเป็นปีสุดท้ายในชีวิตผมแล้วที่จะได้อยู่มัธยมไม่ว่าผมจะทำอะไรกับเพื่อนผมทำทุกอย่างผมอยากทำอะไรผมทำหมดเพราะว่าผมอยากเก็บความทรงจำที่เนี้ยไว้ในหัวผมเนี่ยไว้ตลอดชีวิตเพราะว่ามันคือวัยที่สนุกครับวัยมัธยมแล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนบางคนอาจจะแยกย้ายไปมหาลัยอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วตลอดชีวิตบางคนอาจจะเพื่อนผมบางคนก็เพิ่งเสียไปคนหนึ่งก็อุบัติเหตุเฉยๆครับใช่ก็มันอาจจะมีอะไรอย่างนี้อีกในอนาคตผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกไหมผมก็อยากจะอยู่กับพวกมันตลอดช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ผมติดเพื่อนมากเพราะว่าผมอยากจะเก็บเกี่ยวช่วงเวลามัธยมให้ได้เยอะที่สุดครับบางทีมาทำงานผมก็แอบเสียใจนะว่ายังนึกอยู่ว่าเพื่อนมันจะเลิกคบไหมวะมันยังเห็นความสัมพันธ์ของกูไหมวะก็แอบน้อยใจบ้างก็มีนะบางทีแบบอยากอยู่กับเพื่อนแต่ว่าเรามาทำงานเนี้ยแต่สุดท้ายเรามาทำงานเราเลือกสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วอะเราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้แล้วก็คือเรายังมีคนอีกไม่รู้กี่ชีวิตอาจจะเป็นล้านชีวิตเลยที่ดูเราอยู่ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าผมสองคนแล้วก็มันก็คือสิ่งที่เราเลือกมาแล้วอะมันคือสิ่งที่เรากลับตัวไม่ได้แล้วอะใช่แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดครับชิลๆครับสบายๆไม่อะไรมากไม่ต้องเร่งรีบกับชีวิตใช้ชีวิตให้มีความสุขครับใช่
ก็มีความกดดันตัวเองไหมก็มีเครียดบ้างถ้าเป็นเรื่องงาน แต่บางทีแบบ ถ้ารู้ว่าตัวเองเครียดเกินไปผมก็จะเตือนตัวเองว่ามึงเครียดเกินไปแล้วนะมึงไม่ควรจะทำอย่างนี้บางเรื่องที่เครียดกับม่อนอ่ะบางทีผมก็รู้สึกว่าผมกดดันม่อนเกินไปหน่อยบางอย่างสำหรับผมนะผมก็ต้องลดอีโก้ตัวเองลงด้วยแล้วก็หลาย ๆ อย่างเพื่อเราต้องทำงานให้มีความสุขไม่ใช่ทำงานเพื่อเครียดไปทำไมคือเราทำงานวงการบันเทิงทุกคนก็ต้องบันเทิงกับเราดิเราก็ต้องบันเทิงกับชีวิตด้วย จริงๆก็เป็นเงียบๆเรียบร้อยเนี่ยแหละครับอาจจะไม่ใช่ถ้าตัวตนจริงๆผมก็คงเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ก็มีเพื่อนก็ว่างๆก็เล่นเกมกับเพื่อนถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนผมมามองว่าเราทำงานในวงการบันเทิงมันหมายถึงความที่เราทำให้แฟนคลับพี่ๆมีความสุขแต่ตัวเราก็ต้องแฮปปี้กับชีวิตด้วยนั่นคือสิ่งสำคัญเพราะถ้าเกิดเราไม่มีความสุขกับชีวิตเราจะทำให้คนอื่นมีความสุขกับเราได้ยังไงพาร์ทของความเป็นส่วนตัวของชีวิตนั่นก็สำคัญครับคงเพราะ mindset ล้วนๆเลยครับผมก็ชอบคิดว่าแฟนคลับคงไม่อยากเห็นเราเงียบถ้าเกิดเราไปออกงานแล้วเจอเขาคงอยากให้เราคุยกับเขาบ้างเขาคงอยากให้เราถามว่าวันนี้กินอะไรหรือยังรอเหนื่อยไหมร้อนไหมเป็นยังไงบ้างเราเลยอาจจะต้องก้าวข้ามสิ่งที่เรากลัวเพื่อพวกเขาครับมันเป็นสิ่งที่ต้องทำครับ มันคือหน้าที่ของเรา คือตอนแรกผมก็แบบเครียดกับตัวเองนะตอนที่เล่นเลิฟซิกตอนนู้นผมก็เครียดว่ากูจะทำได้ไหมวะกูจะยังไงวะมีกล้องตั้งหลายกล้องมาแบบมาถ่ายเราอย่างเงี้ยในกองอ่ะเราจะทำได้ไหมวะทุกคนมองเราหมดเราแบบเป็น10เป็นร้อยชีวิตมามองเราอ่ะเราจะกล้าไหมแต่พอเราได้ลองก้าวข้ามตรงนั้นไปดูอ่ะมันกลายเป็นสนุกพี่เช่นแบบร้องเพลงเงี้ยตอนแรกผมไม่มั่นใจเสียงตัวเองเลยผมเป็นคนที่เรื่องร้องเพลงคือแบบต่ำอ่ะ คือถ้าทุกคนได้ดูคลิปอะไรบางอย่างที่ผมร้องเพลงอ่ะ ทุกคนจะรู้ว่าผมร้องเพลงแย่มากเมื่อก่อนแล้วผมก็พยายามที่จะแบบผ่านตัวเองตรงนั้นมาให้ได้พยายามฝึกร้องเพลงเรียนร้องเพลงขึ้นมามันดีขึ้นจริงๆคือผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ผมว่ามันดีขึ้นจริงๆอยากจะเอาชนะตัวเองด้วยอยากจะทำให้ทุกคนในบ้านเห็นว่าผมทำได้อาจจะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตได้แหละเพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นเราอยากให้ทุกคนยอมรับไงคือผมไม่ได้อยากให้เพื่อนยอมรับอะไรหรอกนะแค่แบบอยากให้คนที่บ้านเห็นว่าแบบทำงานตรงเนี้ยแล้วมันเป็นยังไงแค่รู้สึกว่าเราอยากทำให้เขาเห็นว่าทำตรงเนี้ยมันดีขนาดไหนผมว่าผมไม่ได้มองถึงขั้นขนาดนั้นคือผมกังวลไหมก็ไม่ได้กังวลไม่ได้กลัวครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมกล้าที่จะเจอกับทุกอย่างที่เข้ามาแม้กระทั่งแบบพวกไม่รู้เหมือนกันอะผมว่าผมกล้าเจอกับทุกอย่างแล้วก็ผมแค่โฟกัสตัวเองว่าเราจะพัฒนาตัวเองไปขนาดไหนเราจะเรียนร้องเพลงเราจะเต้นเราจะเรียนการแสดงไปได้ถึงระดับไหนผมก็แค่อยากรู้ขีดจำกัดของตัวเองผมก็ไม่ได้อยากจะออกจากวงการนะผมรู้สึกว่าผมยังอยากอยู่เรื่อยๆมันอาจจะมีจุดอิ่มตัวสักวันหนึ่งแต่คงไม่ใช่5 ปีนี้แน่นอนไม่ใช่5 ปีหรือ 6-7 ปีนี้แน่นอนแต่ผมว่ามันต้องมีสักวันผมว่ามันอย่างที่ทุกคนบอกว่างานเลี้ยงมันต้องย่อมมีวันเลิกลาถูกปะล่ะมันก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันชีวิตในวงการบันเทิงผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะเกิดอีกครั้งวันไหนเราจะอยู่ในจุดต่ำสุดของวงการแล้ววันไหนเราจุดสูงสุดเราก็ไม่รู้แต่ผมก็อยากจะทำให้ทุกวันมันดีที่สุดแล้วก็อยากจะให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นว่าผมกับม่อนตั้งใจมากก็แค่คิดก็น่าตื่นเต้นนะครับหมายถึงว่าเป้าหมายของผมก็คงอยากเป็นแบบพี่ๆในค่ายอย่างเงี้ยครับอยากลองขึ้น LOL อยากลองมีคอนเสิร์ตของตัวเองผมรู้สึกว่าพอเราเริ่มต้นจากอายุน้อยๆเนี่ยเราก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวงการค่อยๆรู้ว่าอะไรทำยังไงร้องเล่นเต้นการแสดงเป็นยังไงเราค่อยๆพัฒนาซึ่งมันก็สนุกนะฮะแน่นอนว่าในตึกเราก็มีพี่ๆเก่งๆหลายคนเราก็กดดันนะฮะว่าบางทีเราไม่กล้าคุยถูกป่ะเราอาจจะต้องซ้อมเพื่อให้เก่งได้เท่าเขาเราไม่รู้ว่าเราทำได้ดีไหมร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็กดดันตัวเองเหมือนกันครับก็ดีขึ้นนะครับพออยู่ไปสักพักแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆทุกคนเนี่ยก็
เข้าถึงง่ายจริงๆคุยได้ด้วยหมดพี่ๆคอยแบบซัพพอร์ตพวกเราตลอดคอยมีอะไรสามารถปรึกษาได้ตลอดเลยทุกคนเลยครับ อย่างที่ตอนนั้นผมมาคุยกับพี่ถ่ายแรกๆพี่ถ่ายบอกว่าบ้านเราไม่มีคนปกติสักคน ซึ่งมันก็จริงผมเฟรนด์เพชั่นที่ผมเข้ามากับมอนตอนนู้นงาน LOL ตอนนั้นผมไปงาน LOL คือวันที่ประกาศว่า Almond Progress อยู่ GMMTV แล้วนะ แล้วผมก็ได้ไป LOL วันนั้นเลย ตอนนั้นคือประกาศตอนบ่าย LL ตอนเย็น เที่ยงตรง ใช่ เที่ยงตรงวันที่ 19 มั้งถ้าจำไม่ผิดวันนั้นคือวันที่ผมรู้สึกว่า First Impression ของผมกับ GMMTV คือดีมากวันนั้นคนที่มาถ่ายรูปกับผมวันนั้นคือพี่เตพี่ออฟพี่กันแล้วก็อีกคน2 คนผมจำไม่ได้ว่าใครแต่ผมจำว่าพี่เตมาขอว่ามาถ่ายรูปแล้วก็ลง X ให้ผมด้วยผมว่าโอ้ my god ผมแบบFirst Impression มันดีมากรู้สึกว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากเอาติ้งปีแรกผมเขาบอกว่ามีคอมเมนต์บอกว่า บอกผมว่าเหมือนอยู่ GMMTV มา10 ปีผมก็แบบวะทำไมกูทำตัวอย่างนั้นวะแต่ตื่นมาทำอะไรลงไปวะแต่วันนั้นสนุกไปหน่อยมันไปหน่อย วันนั้นมันไปหน่อยใช่แต่สนุกนะเป็นการละลายพฤติกรรมที่ได้รู้จักหลายๆคนมากขึ้นผมจำได้วันนั้นมีพี่ภูวินมาขี่คอผมกับพี่โฟร์ส2 คนอะไรไม่รู้อะโหมันมั่วหมดเลยวันนั้น ผมว่าสนุกดีใช่ครับ จริงๆก็มีบ้างครับมีบ้างมีเข้ามาทักบ้างแบบว่า เป็นยังไงบ้างมีอะไรปรึกษาพวกพี่ได้ตลอดนะอะไรอย่างนี้ครับแต่อาจจะด้วยคาแรคเตอร์ผมที่แบบว่าอาจจะไม่มีใครไม่ค่อยกล้าทักหรือเปล่า เพราะหลายๆคนบอกว่าผมดูนิ่งๆดูเข้าหายากดูครับจริงๆแบบเราเติบโตขึ้นเยอะมากนะครับผมรู้สึกว่าเราพัฒนาการแสดงเยอะมากแน่นอนว่าประสบการณ์ก็เยอะขึ้นก็จริงๆก็ต้องขอบคุณม่อนแหละเพราะว่าเป็นคนที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ตอนนู้นตอนที่แบบเรายังพวกเรา2 คนยังไม่มีอะไรเลยคือวันนั้นผมไม่รู้ว่าเส้นทางมันเป็นยังไงไม่รู้ว่าปลายทางที่เราอยากจะไปถึงมันคือจุดไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองอยากทำจริงๆหรือเปล่าแต่พอได้มาทำแล้วทำกับม่อนแล้วกลายเป็นผมมีเป้าหมายมีจุดหมายปลายทางแต่จุดหมายนั้นมันก็คงมีจุดหมายต่อไปเรื่อยๆแหละผมก็รู้สึกว่าเราก็ได้โตขึ้นได้เติบโตจริงๆครับผมก็รู้สึกว่าพอมาเป็นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเราต้องเป็นมืออาชีพได้แล้วเราต้องโตขึ้นมากกว่านี้ได้แล้วเรื่องที่แล้วมันเหมือนเป็นการแบบว่าทดลองเราก็ไม่รู้ว่าเราชอบวงการนี้จริงไหมเรามีความสุขกับมันจริงๆไหมแต่พอมาตอนนี้เราต้องทำให้มันดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนที่คาดหวังเนี่ยไม่ผิดหวังมันก็แน่นอนครับว่าเราก็รักพาร์ทเนอร์เรามากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเขาก็คือตัวตนเราอีกตัวตนหนึ่งนี่แหละเพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราไปคู่กันเราอยู่คู่กันมาโดยตลอดนะครับเรารู้สึกว่ามันขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้เลยถ้าในวันที่เหนื่อยผมรู้สึกว่าเราจะปล่อยให้เขาได้พักก่อนถ้าเกิดวันไหนที่เราทำงานมาทั้งวันจริงๆเราจะให้เวลากับเขาให้เวลาส่วนตัวของเขาจริงๆแต่ถ้าเกิดวันไหนที่เรารู้สึกว่ามันต้องคุยอะครับเราก็จะคุยบ้างว่าแบบว่าเป็นยังไงควรทำตัวยังไงควรพักใช่ก็มีครับมีบ้างครับมีบ้างแต่หลังๆไม่ค่อยได้คุยบางทีแบบทีเราเหนื่อยงานไม่ค่อยได้ดีฟทอล์กอะไรเท่าไหร่คือมันจะเป็นฟีลเหมือนผมก็รู้ว่าผมต้องเจอโปรประจำอยู่แล้วยังไงเราได้คุยกันในการทำงานอยู่แล้วอะครับผมเลยรู้สึกว่าเวลาที่เราเสร็จจากการทำงานเนี่ยเราปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาดีกว่าเพราะยังไงในพาร์ทหนึ่งของชีวิตยังไงเขาก็ต้องเจอผมอยู่ดีใช่แต่ในพาร์ทการพักผ่อนก็มีคุยกันบ้างนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าตารางงานของกันและกันเนี่ยก็ตารางชีวิตประจำวันมันบางทีมันไม่เหมือนกันผมเป็นพวกที่แบบว่างแล้วออกกำลังกายว่างแล้วออกกำลังกายม่อนก็ว่างแล้วนอนเล่นเกมจริงๆผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูครับเพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเป็นซีรีส์วัยรุ่นใสๆแบบว่าจะต้องเล่าเท้าความก่อนว่าในสมัย 90 เนี่ยจะเป็นยุคที่เรื่องเพศเนี่ยเราไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นในสมัยนั้นเนี่ยผู้ชายเนี่ยนอนตักกันหอมแก้มกันลูบหัวกันจุ๊บกันถื
ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก มันคือเด็กผู้ชายเล่นกันนะฮะ โดยที่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ในการกระทำในเรื่องอะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น ใช่ ก็เลยอยากให้ลองไปดูกัน ซึ่ง Mood Series เนี่ยก็จะเป็นยุค 90 ตอนต้นถึง 2000 ตอนต้นเหมือนกัน เป็น ครับ coming of age ด้วย เพราะว่าเป็นการเติบโตตามตัวละคร จริงๆ หลายๆ คนจะมองว่าเราทำการบ้านยากไหม เราเป็นเด็กยุคนี้ เราจะต้องใช้ชีวิตเป็นเด็กยุคนั้นยากไหม จริงๆ ผมจะบอกว่าไม่ได้ยากมาก เพราะว่าในสมัยเนี้ยเป็นสมัยที่ของในยุค 90 เนี่ย ก ก ลั ลั บบ มา มาฮิต อย่างเพลงหรือเสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นยุคนั้น หรือว่าของในยุคนั้นเนี่ย เพลงกลับมาฮิต ซึ่งเราก็ฟังนะฮะ ฟังเพลงในยุคนั้นบ่อยมาก ช่วงนี้ก็ฟังประจำเลย สำหรับผมว่าไม่ไกลตัวแค่เรื่องคำพูดบางอย่างเฉยๆครับแบบมุกในยุคนั้นอะไรเงี้ยผมว่ามันอาจจะไกลตัวไปบ้าง แต่ว่าไม่ได้ไกลขนาดนั้น มันยังพอเก็ตบ้างบางอย่างที่เรายังเคยได้ยินอะไรเงี้ยบางทีเราก็ได้ฟังจากพ่อจากแม่เรา เพราะว่าพ่อผมก็เป็นในสมัยนั้นอะ พ่อผมว่า50 กว่าแล้วพ่อผมเลยอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนแต่ก็50 กว่าแล้วทุกคนใช่ก็มันไม่ได้ยากขนาดนั้นจริงๆมันเรื่องเพลงอะไรผมว่าชนชอบฟังเพลง 90 มาก ผมรู้สึกว่ามันเป็นยุคที่มีเสน่ห์ครับเวลาเราจะจีบใครสักคนส่งเพจเจอร์ใช่ไหมฮะหรือไปหยอดตู้โทรศัพท์ หรือถ้าเป็นในวัยมัธยมเขียนการ์ดไว้ใต้โต๊ะอย่างเงี้ยผมว่ามันมีเสน่ห์ในการจีบคนคนหนึ่งในสมัยนั้น โกหนึ่งเป็นตัวที่กวนๆนะครับหรือเรียกอย่างว่ากวน แล้วก็เกลียเนี่ยแหละเป็นเด็กหลังห้องทำอะไรไม่ค่อยคิดครับก็ทำแล้วก็ทำไปเลยไม่ต้องคิดใช่คิดก่อนแล้วค่อยทำทำก่อนแล้วค่อยคิดจริงๆบางอย่างเอาตัวผมไปเล่นเองได้ แต่ว่าผมก็พยายามทำให้มันไม่เหมือนตัวเองที่สุด เพราะว่า มันจะเหมือนตัวเองไม่ได้อะใช่แต่ผมว่ามันเหมือนผมว่า 80% ผมรู้สึกว่าตัวละครโกหนึ่งเป็นตัวละครที่จิตสกินชิปด้วยแล้วก็เป็นตัวละครที่ซับซ้อนในความรู้สึกเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่แบบสับสนในตัวเองว่ามันชอบอะไรกันแน่ มันจะกลัวไหมมันจะอะไรไหมมันจะยอมรับกับตัวเองได้ไหมว่ากูชอบผู้ชายใช่มันยากครับมันยากแค่ตรงนี้แหละจริงๆถามว่าเหมือนไหมก็มีส่วนที่เหมือนนะครับด้วยความที่โกสองเป็นคนที่ introvert เป็นคนที่นิ่งๆเรียบร้อยพูดน้อยพูดเพราะตั้งใจเรียนแต่ถามว่าตัวจริงอาจจะต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าโกสองเนี่ยจะเป็นคนที่หัวดีมากเป็นนักเรียนทุนของโรงเรียนเป็นเด็กที่ท็อปห้องเลยซึ่งผมอาจจะไม่ได้เรียนเก่งเท่าโกสองครับจริงๆไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าคาแรคเตอร์เนี่ยไม่ได้ห่างกันมากทำการบ้านก็ไม่ได้ยากเลยครับโดยรวมแต่ว่าจริงๆแล้วโกสองเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นคนที่มีอะไรในใจอยู่ครับแต่เก็บไว้เป็นคนที่ไม่ได้พูดออกมาทั้งหมดโอ้สนุกมากครับพี่เป็นสนุกและชิลผมไม่เคยเห็นผู้กำกับคนไหนชิลขนาดนี้แต่จะบอกว่าวันไหนที่เขาจริงจังคือเขาจริงจังมากเลยนะคือเล่นกับเขาไม่ได้แล้ววันไหนที่เขาจริงจังคือเล่นวอลไม่ได้วันนั้นคือโดนด่าถ้าเล่นวันนั้นอะแต่วันไหนคือเขาจริงจังเขาจริงจังมากแต่ผมชอบการกำกับของพี่นิวอย่างหนึ่งคือซีรีส์เนี้ยเป็นซีรีส์ที่คือน้อยมากๆที่เขาจะหลอกแสงดีกว่าคือจะบอกว่าพี่นิวเขาแบบเหมือนเขาอยากได้ความเรียลจริงๆอ่ะจริงๆดีนะครับได้ยินชื่อเสียงพี่นิวมาล่ำลือมากครับว่าเขาเป็นผู้กำกับขวัญใจมหาชนก็เลยอยากรู้ว่าตัวจริงเป็นไงแต่พอทำงานด้วยกันก็ดีนะครับเป็นคนที่แบบคุยได้ทุกเรื่องคุยได้ตลอดเป็นคนที่น่ารักครับใช่จริงๆพี่นิวเป็นคนที่สำหรับผมนะผมชอบพี่นิวอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่เหมือนจะบีฟน้อยแต่เวลาบีฟอะเข้าใจคือบีฟบางทีพี่นิวเขาบีฟผมอะพี่แค่นี้จริงเหรอผมว่าทำไมพี่นิวผมบีฟน้อยจังวะแต่พอบีฟอะพอเราไปเล่นในซีนจริงเราเข้าใจซีนเราเล่นได้ถูกเวเรากลายเป็นเล่นออกมาได้ดีใช่ก็ไม่รู้ว่าดีจริงหรือเปล่าก็ให้คนดูเองแต่ว่าผมรู้สึกว่าซีนนั้นผมรู้สึกดีกับซีนนั้นอะใช่รู้สึกว่าพี่นิวเขาเป็นเซฟโซนด้วยบางทีเขาเหมือนพ่อผมอะใช่จริงๆเขาเหมือนพ่อผมแล้วก็แบบหลายๆอย่างเรื่องอาหารการกินเหมือนผมว่ารู้สึกว่าคอนเนคพี่นิวยังไงก็ไม่รู้เป็นถังหูรูส้มได้ไหมครับมีความเปรี้ยวและอมหวานไงเป็นส้มจี๊ดเคลือบถังหูรูเพราะโกสองเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยพูดอะไรมีความแบบเอามีมาดนิดนึง
ก็เหมือนน้ำตาลที่คุมส้มอยู่ไงแต่มันก็ต้องมีขมบ้างเพราะว่ามันคือสีสันของซีรีส์ครับคือถ้าซีรีส์มันจะไม่มีขมเลยจะหวานทั้งเรื่องมันก็เลี่ยนไปไหมล่ะมันก็ต้องมีขมบ้างแต่พูดจริงๆว่าเรื่องนี้จบ ครบ ไม่ รส ขมแน่นอน ครบรสเขาเรียกครบรส ครบรสคือผมอะชอบซีรีส์เรื่องนี้อย่างหนึ่งมันเป็นการดำเนินเรื่องแบบ coming of age เกิดการเติบโตตามตัวละครซึ่งการเติบโตแบบเนี้ยมันเป็นการเติบโตที่ตามฤดูกาลด้วยคือผมชอบตรงที่มันเติบโตตามฤดูกาลมันเจ๋งมากอะคือจริงๆผมอยากให้ทุกคนดูนะเพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องที่เวลาแบบใครทำงานมาเหนื่อยๆอะหายเครียดจริงๆผมเห็นในคอมเมนต์ X หลายรอบแล้วว่าเวลาทำงานมาเหนื่อยๆเวลาเครียดกับงานมาพอดูต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มอยู่บ้านเราตลอดเลยเนี่ยมันหายเครียดจริงๆ ผมว่าแบบใครที่ดูอาจจะได้นึกถึงตัวเองในอดีต หมายถึงว่าอย่างผมเนี่ยก็นึกถึงตัวเองตอนป .1 ที่แบบว่าไปอยู่ต่างจังหวัดไปปั่นจักรยานกับเพื่อนแบบโอ้เยโอ้เยอ่ะ เอาจริงๆผมดูตัวเองอะขนาดบางทีผมเครียดๆกับงานมา ผมดูตัวเองผมยังคลายเครียดเลย อันนี้พูดจริงๆไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะคือไม่ได้เข้าข้างตัวเองว่าแบบมันดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่พูดจริงๆว่ามันคลายเครียดจริงๆทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยซัพพอร์ตต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ต Almond Progress เคนพอลจัสตินคีตันมาเสมอนะครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วยผมอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่ Almond Progress จัสตินคีตันเคนพอลตั้งใจกันมากพวกเราทั้ง6คนขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยทุกวันพุธเวลา 20:30 ทาง GMM 25ครับและดูย้อนหลังทาง แอปวันดีเวลา 3 ทุ่มครึ่งที่เดียวเลยครับ ครับผม